แม่พยายามเตือนลูกชายถึงผลเสียของการใช้สายตามากเกินไปแต่ลูกชายกลับตอบโต้ด้วยความหงุดหงิดคิดว่าแม่บ่นเรื่องเล็กน้อยไม่ได้ใส่ใจคำเตือนเช้าวันหนึ่งลูกชายตื่นมาพร้อมอาการปวดตาอย่างรุนแรงภาพเริ่มพร่ามัวแม่รีบเข้ามาดูแลด้วยความเป็นห่วงอย่างเห็นได้ชัดลูกชายเริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติหลังพบแพทย์ลูกชายตระหนักถึงอันตรายของการใช้สายตาเกินไปเขากลับมาหาแม่ด้วยความสำนึกผิดเข้าใจแล้วว่าคำบ่นของแม่คือความรักที่ห่วงใยหุงค่ะนับแต่นั้นลูกชายก็ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมแบ่งเวลาเล่นเกมและพักสายตาอย่างเหมาะสม